ทั้งหมดต้องรักษาสมดุลระหว่างการช่วยเหลือเรือให้สูญเสียน้อยที่สุดกับความสะดวกในการบริการแอปพลิเคชันโมบายแบงกิ้งของประชาชนทั่วไปซึ่งที่ผ่านมาจากมาตรการที่ธนาคารแห่งประเทศไทยมีออกมาทำให้เห็น